เหตุการณ์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นมีรายละเอียดอย่างไรอย่าไปพูดถึงมันเลยเพราะว่ามันไม่สำคัญเรามาเริ่มกันที่นี่เดี๋ยวนี้ดีกว่าเมื่อผมเป็นผู้ป่วยหลังประสบอุบัติเหตุกระดูกสันหลังหักกระดูกสะโพกหักขาดสะพายแล่งหน้าทะลุหลังกระดูกแขนหักทั้งสองข้างการผ่าตัดใช้เวลา5 ชั่วโมงใช้เลือดไป7 ถุงใช้น้ำเกลือไป 5,000 ซีซีผมอยู่ในสภาพเป็นผู้ป่วยที่ผ่าตัดเสร็จแล้วกระดิกได้แต่นิ้วมือนิ้วเท้าร่างกายส่วนอื่นมันไม่มีแรงจากนี้ไปผมจะฟื้นฟูตัวเองอย่างไรเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ท่านฟังหลังผ่าตัดครบ1 สัปดาห์ผมตัดสินใจออกจากโรงพยาบาลมาฟื้นฟูตัวเองที่มวกเหล็กแผนการฟื้นฟูของผมมี6 ส่วนที่1ก็คือการเลือกสถานที่ฟื้นฟูซึ่งจะต้องเป็นสถานที่ที่มีในสิ่งที่โรงพยาบาลไม่มีแต่แกมีบรรยากาศที่เงียบสงบเป็นธรรมชาติมีอากาศบริสุทธิ์มีแสงแดดมีอาหารธรรมชาติบริโภคขณะเดียวกันก็มีสิ่งจำเป็นที่โรงพยาบาลที่ดีพึงมีเช่นมีทางเดินผู้ป่วยสามารถใช้กายอุปกรณ์เดินไปทั่วสถานที่ได้อาคารก็ควรจะมีทางเดินที่เรียบในห้องพักผู้ป่วยห้องน้ำก็ควรจะมีขนาดที่กว้างขวางพอที่ผู้ป่วยและผู้ดูแลจะใช้กายอุปกรณ์เข้าไปหมุนไปมาระหว่างโถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าและพื้นที่อาบน้ำได้เตียงนอนของผู้ป่วยก็ควรจะมีเตียงที่ผู้ป่วยสามารถสั่งการเองด้วยระบบไฟฟ้าห้องนอนของผู้ป่วยควรจะอยู่ติดกับห้องนอนของผู้ดูแลโดยผู้ดูแลสามารถเปิดประตูเข้ามาดูขณะเดียวกันก็ให้ความเป็นสัดส่วนแก่ผู้ดูแลส่วนที่2ของการฟื้นฟูก็คือการออกกำลังกายเพื่อสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อซึ่งจะเริ่มด้วยผมจะต้องนอนหงายหรือไม่ก็นอนคว่ำนิ่งๆอยู่บนเตียงอย่างนี้แหละทุกวันแทบจะทำกิจกรรมอะไรไม่ได้เลยกิจกรรมแรกที่ทำได้ก็คือการฝึกกล้ามเนื้อซึ่งนักกายภาพบำบัดบอกว่าผมฝึกได้แต่กล้ามเนื้อลำตัวหรือที่เรียกว่า core muscle ผมจะอธิบายท่านผู้ชมสักหน่อยนะครับว่า core muscle หรือกล้ามเนื้อลำตัวเนี่ยมันคืออะไรสมมุติว่าขวดพลาสติกที่ผมตัดไว้เนี่ยเป็นลำตัวของคนเราตรงนี้เป็นสะดือนะที่ผมเขียนวงกลมไว้นี่เป็นสะดือธรรมดาใต้สะดือมันก็จะมีเข็มขัดเป็นที่รัดเข็มขัดตรงนี้ก็คือกระดูกเชิงกรานนะหรือบางทีก็เรียกว่ากระดูกสะโพกนะอันนี้ด้านหน้าทีนี้ถ้าหมุนไปทางด้านหลังไอ้ที่นั่งอยู่บนกระดูกเชิงกรานนี่ก็คือกระดูกสันหลังซึ่งมันจะต่อกันเป็นปล้องขึ้นไปแบบนี้ไอ้ตัวผนังขวดทั้งหมดนี่แหละคือกล้ามเนื้อกลางตัวหรือคอมัสเซลนะฮะไอ้รูตรงนี้ก็คือรูทวารหนักนั่นจะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยที่เราเรียกว่ากระบังล่างหรือ pelvic floor เนี่ยมันก็จะสานตัวกันขึ้นไปจากรูทวารหนักการออกกำลังกายกล้ามเนื้อกลางตัวมันจะต้องเริ่มโดยการสร้างความแข็งแรงของกระบังล่างหรือ pelvic floor คือส่วนนี้รอบรูทวารหนักก่อนหลังจากนั้นก็มาสร้างกล้ามเนื้อลำตัวในระดับท้องแล้วก็ระดับหน้าอกนะฮะระดับท้องนี่มันจะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากด้านในสุดเรียกว่า abdominis นะฮะด้านหลังนี่ก็จะมีกล้ามเนื้อที่สานเป็นเชื่อมโยงกันนะฮะเรียกว่าerector spinae มีหลายชั้นนะมี3 ชั้นทั้งหมดนี้สานกันเป็นแผ่นกลายเป็นลำตัวของเราถ้าลำตัวนี่แข็งแรง
ไอ้กระดูกสะโพกจะหักกระดูกหลังจะหักตัวกล้ามเนื้อมันจะเป็นเฟือกข้างในจับกระดูกให้ตรึงรอเวลาให้กระดูกหายได้นะอันนี้ผมจะอธิบายว่าการออกกำลังกายกล้ามเนื้อคอมัสเซลหรือกล้ามเนื้อกลางตัวนี่ทำยังไงท่าที่หนึ่งจะเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อกระบังล่างนะครับผมเรียกชื่อท่านี้ว่าคาเมลขมิบกระดกนะฮะคาเมลก็คือคาเมลหน้าท้องแบบนี้นะฮะขมิบก็คือขมิบก้นกระดกก็คือกระดูกก้นกบขึ้นมาซึ่งการทำอย่างนั้นจะทำให้กระดูกสันหลังท่อนล่างเนี่ยลงไปอัดติดกับพื้นเตียงธรรมดากระดูกสันหลังท่อนล่างมันจะแอนอย่างนี้นะฮะแทบจะสอดมือเข้าไปได้เลยแต่พอเรากระดูกก้นกบกระดูกสันหลังข้างล่างมันจะลงไปอย่างนี้คาเมลขมิบกระดกแล้วก็หายใจไปโดยที่ยังคาเมลขมิบกระดกอยู่นะจนทำท่าจะหมดแรงก็ปล่อยหายใจธรรมดาท้องมันก็จะพองขึ้นมาพอมีแรงก็เอาใหม่คาเมลขมิบกระดกถ้าจะให้รู้ว่ามันได้ผลดีแน่เราลองเอามือจิ้มที่เอ็นขาหนีบมันก็จะกระดกขึ้นมาทำอย่างนี้ไปสลับกันไปเรื่อยแล้วก็ผ่อนคลายพอเราทำชิ้นแล้วผมจะไปท่าที่สองนะคราวนี้เราใช้ตัวช่วยนะใช้หมอนเสียบเข้าไปในระหว่างขาท่านี้ผมเรียกว่าคาเมลก็มีกระดกแล้วก็หนีบนะคือทำ3 อย่างบางทีเราเพิ่มหนีบหมอนเข้าไปด้วยนะฮะวิธีนี้จะทำให้กล้ามเนื้อกระบังล่างเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะแบบนี้นะผ่อนคลายเอาคาเมลก็มีกระดกหนีบแล้วก็หายใจเข้าออกไปหนีบอยู่นะยังคาเมลก็มีกระดกหนีบอยู่หายใจไปเรื่อยๆพอจะหมดแรงก็ผ่อนคลายชั่วคราวก็เอาใหม่คาเมลมีกระดกหนีบหายใจไปจนน้ำลายจะหมดแรงก็ผ่อนคลายตอนนี้เราไปท่าที่3คราวนี้จะเป็นการฝึกให้ขามันขยับเพราะว่าถ้าขาขยับได้มันจะช่วยฝึกกล้ามเนื้อกลางตัวได้ง่ายขึ้นขณะที่เราคาเมลมีกระดกอยู่เราก็เริ่มฝึกขยับขาครั้งแรกก็ขยับขาเข้าออกแบบนี้นะฮะชักเข้าชักออกแบบนี้ทั้ง2 ข้างแมวขมิบกระดกอยู่นะทำอย่างนี้ทั้ง2 ข้างพอชักเข้าชักออกได้แล้วแข็งแรงดีแล้วคราวนี้ก็เป็นเตะออกข้างบ้างนะฮะใหม่ๆนี่โอ้โหน้ำตาแทบเล็ดเลย มันปวดมากแต่ว่าพอนานไปก็จะทำได้ทั้ง2 ข้างนะเตะข้างนี้แล้วก็เตะข้างนี้บ้างนะเป็นการฝึกขยับขาก่อนที่จะไปฝึกกลางตัวให้ยิ่งขึ้นไปพอขาเริ่มจะขยับได้แล้วคราวนี้เราก็มาฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องโดยการซิทอัพนะซิทอัพแต่ว่าเนื่องจากเราเป็นคนป่วยเราก็ไม่ต้องซิทอัพมากหรอกแค่นอนหงายชันเข่าแล้วก็ยกหัวขึ้นประมาณนี้นะให้มือมันเลื่อนไปบนพื้นเตียงสัก5 เซนก็พอ1 2 3เดี๋ยวผมต้องทำอย่างนี้ทุกวันนะผมทำวันเป็น100 ทีนะซิทอัพทุกเช้าผมต้องตื่นมาทำจากท่าซิทอัพคราวนี้เราก็ต้องไปท่าเขาเรียกว่าไซด์แพลงนะตะแคงข้างไม้กระดานตะแคงอันนี้มันพอซิทอัพแข็งแรงแล้วกล้ามเนื้อกลางตัวเริ่มมีแรงเราก็เปลี่ยนมาตะแคงก็คือพยายามจะเอาตัวเราเนี่ยขึ้นมาให้มันนิ่งอย่างนี้นะอย่างนี้เรียกว่าไซด์แพลงข้างนี้ทีนึงนะแล้วก็ไปฝึกทำข้างโน้นอีกทีนึงแบบนี้นะไม่ใช่ว่าวันเดียวจะได้หมดนะโอ้โหต้องนอนอยู่บนเตียงเนี่ยใช้ความพยายามอย่างมากกว่าจะได้นะนี่ก็อีกข้างนึงแพลงขึ้นไปนะอยู่ให้มันนิ่งนานอย่างน้อยให้ได้สัก10 ลมหายใจแพลงเสร็จแล้วก็มาแพลงท่าคว่ำอีกนะฮะหมายความว่าทำตัวเป็นไม้กระดานคว่ำยกตัวให้ขึ้นไปแบบนี้นะนิ่งนานนะอย่างน้อย10 ลมหายใจที่ขาดไม่ได้คือต้องฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังคือ
นอนคว่ำแล้วก็ดึงคางขึ้นมาแบบนี้นะทำงี้แหละ1 2 3ฝึกทีผมทำวันหนึ่งเป็น100นะฮะเซตหนึ่งประมาณ30 ครั้งทำซ้ำซากทุกวันเพื่อจะให้กล้ามเนื้อกลางตัวมันแข็งแรงก่อนที่จะไปฝึกเดินนะฮะชีวิตที่ต้องนอนคว่ำนอนหงายอยู่บนเตียงทั้งวันทั้งคืนมันจำเป็นต้องหาอะไรทำด้านหนึ่งก็เพื่อแก้เบื่ออีกด้านหนึ่งก็เพื่อฝึกกล้ามเนื้อมือที่ผมชอบทำก็คือวาดภาพผมสังเกตว่าบางครั้งผมใช้มือซ้ายวาดเพราะว่ามือขวายังไม่มีแรงนี่ผมวาดภาพหมอสมบงนั่งอยู่ริมรั้วใต้ดอกไม้สีเหลืองบางครั้งผมก็ทำกิจกรรมปั้นดินช่วงที่นิ้วไม่มีแรงก็ปั้นได้แค่ลูกปิงปองบางครั้งผมก็เอาตุ๊กตาไม้หรือปริศนาไม้ของญี่ปุ่นมาเล่นซึ่งก็ช่วยให้ฆ่าเวลาแล้วก็ช่วยให้ฝึกขยับนิ้วไปได้กลางคืนผมชอบจุดเทียนไขเพื่อสร้างบรรยากาศในห้องนอนของผมอบอุ่นกิจกรรมอย่างเดียวที่ทำได้ตอนกลางคืนก็คือนอนหงายดีดกีตาร์เริ่มต้นก็ต้องใช้เทปพันปิกเข้ากับหัวแม่มือเพื่อช่วยให้คนพิการใช้นิ้วได้ก่อนเพราะว่านิ้วทั้ง4 นิ้วยังไม่แข็งแรงพอที่จะดีดสายกีตาร์ได้พรายแสงดวงดาวน้อยสักกาวส่องฝากฟ้าเด่นพราวไกลแสนไกลดังโคมทองส่องเรืองรุ่งในหทัยเหมือนธงชัยส่องน้ำจากห่วงทุกทนเมื่อกล้ามเนื้อลำตัวแข็งแรงถึงระดับหนึ่งก็เริ่มฝึกเดินโดยใช้ล้อเข็นช่วยฝึกใหม่ๆแทบจะต้องห้อยตัวเองไปบนล้อเข็นเพราะว่าขาไม่มีกำลังเลยการฝึกเดินนี้ผมก็ต้องขยันทำทุกวันในสภาพแวดล้อมแบบต่างๆอย่างน้อยมันก็ช่วยทำให้ผมสามารถออกมาจากเตียงมาทำกรรมต่างๆเข้าห้องน้ำห้องท่าและนั่งรับประทานอาหารได้ส่วนที่3ของการฟื้นฟูตัวเองในการป่วยหนักครั้งนี้ก็คือเรื่องโภชนาการหรืออาหารการกินระหว่างการฟื้นฟูเรามาดูว่าผมฟื้นฟูด้วยอาหารยังไงสิ่งแรกที่ต้องเริ่มตั้งแต่ท้องยังว่างไม่ใช่อาหารแต่เป็นสมุนไพรอันนี้ก็คือขมิ้นชันกับขมิ้นผงนี่แหละละลายน้ำเริ่มตั้งแต่ตอนท้องว่างเลยนะฮะรายการที่2คือใบสะเดา ไม่แก่ไม่อ่อนประมาณ10 ใบนี่ก็ไม่ใช่อาหารนะเรียกว่าเป็นยาก็แล้วกันนะฮะจะว่าเป็นสมุนไพรไทยก็ไม่เชิงคือครูผมเป็นโยคีชาวอินเดียท่านบอกว่าให้กินสะเดาทุกเช้าตอนท้องว่างผมก็เป็นลูกศิษย์ที่เชื่อฟัง วิธีกินก็ม้วนๆแล้วใส่ปากเลยเคี้ยวนะฮะถามว่ารสชาติเป็นไงบ้างก็ต้องขมแน่นอนนะฮะรายการที่3นี่เป็นน้ำขิงนี่เหมือนกับว่าคอยจิบไปเรื่อยๆนะอันนี้ไม่ใช่นมวัวนะฮะสีคล้ายๆกันเป็นนมถั่วลิสงแต่จากการเอาถั่วลิสงแช่น้ำค้างคืนแล้วก็เอามาคลุกกับกล้วยใส่น้ำเข้าไปหน่อยมันก็จะกลายเป็นนมแบบนี้นะฮะให้รสชาติดีแต่ก็ให้ทุกอย่างที่ร่างกายต้องการเพราะว่าถั่วลิสงเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นอาหารที่ดีนะบางทีผมก็มักจะเริ่มต้นมื้อด้วยการดื่มน้ำผลไม้ก่อนนะฮะก็แล้วแต่ว่าทางครัวเขาจะเอาผลไม้อะไรปั่นมาให้หลักง่ายๆก็คือปั่นโดยไม่ทิ้งกาก
แล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลผมมักจะเริ่มด้วยพวกที่เป็นของเหลวไปซะครึ่งท้องก่อนนะฮะไม่ใช่ว่าจะลดน้ำหนักอะไรนะฮะเพียงแต่ว่าตื่นเช้ามาร่างกายมันขาดน้ำฟรุตสลัดนี่ผลไม้อะไรก็ได้นะฮะโยเกิร์ตจะทำให้มันมีรสชาติเป็นสลัดมากขึ้นไม่ต้องสเปคว่ามีอะไรบ้างน้ำสลัดที่ทำเองที่นี่นะสูตรของหมอสมวงศ์ครับเป็นสไตล์ญี่ปุ่นทำจากถั่วเหลืองไหนๆก็พูดถึงสลัดเดี๋ยวผมอยากให้รู้จักผักที่เราปลูกที่นี่นะนี่เรียกว่าสวิตชาร์ดไม่ได้เป็นผักวิเศษอะไรหรอกนะฮะจริงๆผมต้องการผักแปลกๆมาอยู่ในจานสลัดบ้างแต่นี่เขามาเป็นใบเลยเอามาเป็นใบอย่างเงี้ยกินง่ายนะฮะปกติผมไม่กินเนื้อสัตว์นะแต่ช่วงป่วยเนี่ยผมเอาไข่มาด้วยเพราะว่ากลัวว่าการซ่อมแซมร่างกายมันจะอาหารมันจะไม่พอในสลัดเนี่ยสิ่งที่ผมจะเน้นมากก็คือส่วนที่เรียกว่าสปราวต์หรือว่าต้นที่มันกำลังงอกแบบนี้นะฮะเมล็ดอะไรก็ได้นะฮะเพาะขึ้นมาให้มันกำลังงอกมันจะเป็นช่วงที่พืชมีรสชาติดีมีความสะอาดแล้วก็มีวิตามินแร่ธาตุบางอย่างซึ่งไม่มีเวลาที่มันโตแล้วนะฮะส่วนที่4ของการฟื้นฟูชีวิตหลังบาดเจ็บหลังป่วยหนักนะก็คือการฟื้นฟูจิตใจมันต้องอาศัยพื้นฐานก่อนนะ พื้นฐานที่จำเป็นก็คือธรรมชาติผมเองก็อาศัยธรรมชาติเป็นพื้นฐานในการฟื้นฟูอยู่กับธรรมชาติดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้าดูกิ่งก่าดูต้นไม้ดอกไม้แล้วก็ตากแดดตากลมอีกอย่างหนึ่งที่ผมทำทุกวันก็คือเวลาที่ผมฝึกเดินด้วยเท้าเปล่าบนดินเลยเดินเท้าเปล่าบนสนามหญ้าการที่เท้าได้สัมผัสดินมันก็เป็นการสนับสนุนจากธรรมชาติทำให้เราได้รับพลังชีวิตมากขึ้นแล้วทุกวันผมต้องรำมวยจีนไทชิคือถอดเสื้อรำกันกลางแดดเลยคือผมอาศัยธรรมชาติเป็นตัวให้พลังชีวิตซึ่งจะเป็นพื้นฐานในการฟื้นฟูแต่ว่าหัวใจของการฟื้นฟูจิตใจอยู่ที่ตรงนี้อยู่ที่ความสามารถที่จะแยก2 อย่างออกจากกันอย่างที่1คือสถานการณ์ในชีวิตนะฮะ life situation สถานการณ์ในชีวิตแยกให้ออกจากการใช้ชีวิต living สถานการณ์ในชีวิตกับการใช้ชีวิต2 อย่างนี้ไม่เหมือนกันนะมันต่างกันยังไงสถานการณ์ในชีวิตมันเป็นเรื่องราวที่ความคิดของเราผูกขึ้นยกตัวอย่างเช่นผมประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่หล่นลงมาจากหลังคากระดูกสันหลังหักสะโพกหักแขนหัก2 ข้างกลายเป็นคนพิการทันที นี่เป็นสถานการณ์ในชีวิตนะส่วนการใช้ชีวิตเป็นยังไงการใช้ชีวิตก็คือการที่ผมตื่นอยู่รู้ตัวอยู่ตรงนี้หายใจได้อยู่สามารถรับรู้และสนองตอบต่อสิ่งเราที่เข้ามาได้ทีละช็อตทีละช็อตนี่คือการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในลมหายใจนี้เท่านั้นเกิดขึ้นในลมหายใจนี้เท่านั้นเทคนิคก็คือเราจะเอา2 อย่างนี้มาปนกันสถานการณ์ในชีวิตเกิดอะไรขึ้นเรารับรู้แล้วก็ยอมรับเพราะมันเกิดขึ้นแล้วจะไปทำอะไรได้ล่ะถูกไหมรับรู้แล้วก็ยอมรับแต่เราไม่โฟกัสตรงนั้นนะเรามาโฟกัสที่การใช้ชีวิตซึ่งมันง่ายมากเพราะว่ามันมาทีละลมหายใจใช่ไหมเปรียบเหมือนกับว่าชีวิตที่เขาส่งมอบให้เราเนี่ยสมมติว่า1 ลมหายใจเป็นไม้จิ้มฟันแท่งนะเขาไม่ได้ส่งมอบไม้จิ้มฟันให้เรา100 กระสอบ1 รถ 10 ล้อเอาคุณไปจัดการเขาไม่ได้ส่งมอบแบบนั้นเขาส่งมาทีละแท่ง คือเขาให้ลมหายใจมาทีละ1 ลมหายใจเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตมันง่ายมันก็แค่ใช้ใน1 ลมหายใจนี้เท่านั้นเองวิธีที่ผมทำก็คือมันก็เริ่มตั้งแต่การหายใจเข้าไปสิ้นสุดที่ปลายของการหายใจออกใช่ไหมผมหายใจเข้าคือผมดึงความสนใจจากเรื่องอื่นมาอยู่ที่ลมหายใจเข้าลึกซะจนผมรู้สึกว่าท้องป่องสะดือขยับไปแหละคือให้มันเต็มปอดแล้วผมก็จะแอบกลั้นไว้นิดนึงนะช่วงที่เราลมเข้าไปในตัวเยอะๆแล้วเรากลั้นไว้เนี่ย
มันเป็นช่วงที่ลมเนี่ยมันจะกลายเป็นพลังชีวิตของเรานะฮะแล้วก็พยายามให้เวลานี้มันยาวหน่อยนะฮะแล้วช่วงนี้ผมก็จะยิ้มเพื่อจะผ่อนคลายร่างกายแล้วก็หายใจออกด้วยการผ่อนคลายร่างกายปล่อยลมหายใจมันออกไปตามธรรมชาติของมันจนใกล้จะหมดลมหายใจลมจะหมดจากตัวแล้วมันจะมีช่วงเล็กๆที่ผมจะแอบกลั้นอีกนิดนึงนะแล้วใช้จังหวะนี้ชำเลืองดูความคิดของผมเองนะเพราะว่าปลายลมหายใจออกนี่มันเป็นจุดที่เราใกล้ตายมากที่สุดพูดง่ายๆก็แล้วกันนะฮะคนเราจะตายก็ที่ปลายของลมหายใจออกพอไม่มีการหายใจเข้าก็จบข่าว ณจุดนี้ผมจะชำเลืองดูความคิดเพราะความคิดมันจะอ่อนกำลังผมชำเลืองดูไม่ได้ดูเอาเรื่องเอาราวนะแค่ดูว่ามีหรือไม่มีความคิดแค่นั้นเองแล้วก็กลับมาชำเลืองเพื่ออะไรอันที่หนึ่งเพื่อจะให้ตัวผมเองเนี่ยตระหนักอยู่เสมอแหละว่าผมกับความคิดในคนละอันกันนะความคิดก็คือความคิดผมก็คือผมเป็นคนละเรื่องกันไม่ใช่อันเดียวกันอันที่หนึ่งอันที่สองโดยธรรมชาติของความคิดเมื่อมันถูกเรามองดูมันก็จะค่อยๆแผ่วหายไปทำให้ความคิดไม่มีอิทธิพลการแยกสถานการณ์ในชีวิตออกจากการใช้ชีวิตแล้วก็โฟกัสที่การใช้ชีวิตทำให้เราไม่มีปัญหาแม้จะป่วยหนักขนาดไหนก็ตามนี่ผมไม่ได้คุยนะผมจะเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ผมประสบอุบัติเหตุหล่นลงมาจากหลังคาโผล่กระดูกกระเดี่ยวแตกเสียงดังกรอบแกรบมาจนถึงเดี๋ยวนี้ไม่เคยมีแม้แต่นาทีเดียวที่ผมจะมีความทุกข์ความเจ็บปวดก็มีบ้างบางทีก็ร้องโอดโอยเวลาที่พยาบาลเขายกแล้วกระดูกที่หักมันขบกันนะฮะก็ร้องด้วยความเจ็บปวดแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วเรายอมรับได้เราไม่ก่อเป็นความคิดที่ทำให้เราเป็นทุกข์ถ้าเราแยกสถานการณ์ในชีวิตออกจากการใช้ชีวิตได้ความทุกข์ไม่มีนะฮะแล้วการใช้ชีวิตเราใช้ชีวิตได้ตลอดตราบใดที่ยังหายใจเข้าออกได้ ถ้าหายใจเข้าออกไม่ได้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ตราบใดที่ยังหายใจเข้าออกได้ไม่ว่าสถานการณ์ในชีวิตจะเป็นยังไงเราใช้ชีวิตได้ตลอดย้ำอีกทีนะวิธีที่จะฟื้นฟูจิตใจเมื่อป่วยหนักก็คือแยกสถานการณ์ในชีวิตออกไปเกิดอะไรขึ้นยอมรับแต่ไม่ให้น้ำหนักมาให้ความสนใจกับการใช้ชีวิตในแต่ละลมหายใจส่วนที่5ของการฟื้นฟูหลังป่วยหนักครั้งนี้ก็คือการรับเอาการแพทย์ทางเลือกต่างๆที่ดีเข้ามาช่วยการฟื้นฟูเริ่มตั้งแต่การนวดประคบของการแพทย์แผนไทยโดยเน้นการนวดบำบัดกล้ามเนื้อและเอ็นส่วนที่มีปัญหาการอบสมุนไพรซึ่งเป็นการอบไอร้อนทำให้อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นมีเหงื่อออกสบายตัวแล้วก็นอนหลับดีการย่างยาซึ่งทำโดยการแผ่สมุนไพรไปบนแคร่แล้วก็จุดไฟไว้ข้างล่างแคร่แล้วให้ตัวผู้ป่วยคือตัวผมเองขึ้นนอนบนแคร่อาศัยไอร้อนช่วยอบสมุนไพรการบำบัดของอายุรเวทแบบอินเดียเน้นการใช้น้ำมันซึ่งทำขึ้นจากสมุนไพรละเลงและลูบไปบนผิวหนังเพื่อให้น้ำมันเหล่านี้ซึมเข้าไปรักษาโรคในร่างกายเป็นวิธีที่ทำกันมาแต่โบราณในประเทศอินเดียหลังการบำบัดแล้วนั่งพักเพื่อจะให้น้ำมันซึมซับเข้าไปสู่ภายในร่างกายประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็จะรู้สึกว่ามีความชุ่มชื่นสบายตัวการบำบัดของอายุรเวทอีกอย่างหนึ่งซึ่งเน้นการบำบัดกายและจิตไปพร้อมๆกันคือวิธีบำบัดที่เรียกว่าชิโรดาราซึ่งใช้วิธีหยอดน้ำมันลงบนหน้าผากในขณะที่ผู้รับการบำบัดก็ต้องตั้งใจทำสมาธิไปด้วยตบท้ายโดยการนวดบำบัดเพื่อผ่อนคลายบริเวณใบหน้าและศีรษะวิธีบำบัดแบบนี้ทำให้จิตใจผ่อนคลายดีครบ6 สัปดาห์หลังการผ่าตัดผมกลับเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งเพื่อตรวจเอ็กซเรย์ประเมินว่าการหายของกระดูกเป็นอย่างไรบ้างซึ่งผลก็ออกมาว่ากระดูกหายเรียบร้อยดี
มีการเชื่อมต่อโดยไม่ผิดรูปร่างเมื่อมีข้อมูลจากโรงพยาบาลว่ากระดูกกระเดี่ยวเชื่อมต่อกันเป็นอันดีไม่มีการผิดรูปร่างขั้นต่อไปก็จะเป็นการออกกำลังกายอย่างจริงจังก่อนจะออกกำลังกายตามหลักวิชาก็ต้องมีการประเมินก่อนการออกกำลังกายประเด็นแรกที่จะประเมินก็คือท่าร่างหรือ posture ท่าแรกที่จะประเมินก็คือท่าหน้าตรงหรือท่า AP ในภาพที่เรามองตัวเองตรงๆในกระจกเราก็ประเมินดูว่าไหล่เราเอียงหรือเปล่าสะโพกเอียงไหมข้อเข่าเอียงไหมถ้ามีความผิดปกติของท่าร่างหน้าตรงก็นำไปแก้ไขในแผนการออกกำลังกายท่าที่สองที่เราจะต้องประเมินก็คือด้านข้างหมายความว่าเวลาที่เรายืนอยู่แล้วมองมาจากทางด้านข้างเราดูว่าร่างกายของเราตรงเป็นเส้นตรงดีหรือเปล่ามันยื่นไปข้างหน้าหรือเปล่าหรือพุงมันแอนหรือว่าหลังมันค่อมถ้ามีประเด็นเหล่านี้เราต้องเก็บไปแก้ไขในการวางแผนออกกำลังกายส่วนที่สองของการประเมินก่อนการออกกำลังกายก็คือการประเมินพิสัยการเคลื่อนไหวของข้อหรือ range of motion ก็คือเราเช็คข้อต่อต่างๆของร่างกายไปทีละข้อว่าอันไหนมันผิดปกติเช่นเริ่มตั้งแต่ข้อต่อของคอเลยเงยก้มโอเคไหมหมุนคอได้หรือเปล่านะอันนี้ก็ปกติดีนะฮะข้อไหล่มันหุบมันยกทางนี้ได้ไหมเอาลงไปข้างหลังได้ไหมได้ปกติดีมันหมุนหัวไหล่ได้หรือเปล่าอย่างนี้ก็ถือว่าข้อไหล่ทำงานปกติข้อศอกพับกลางทำงานได้ดีข้อมือพับลงมาได้แค่นี้ไม่ลงแล้วติดแอนไม่ได้เลยแอนไม่ได้เลยตึงมากอันนี้เป็นพิสัยการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติเพราะกระดูกข้อมือซึ่งแตกไปตรงนี้ต้องนำไปแก้ไขเอาลงไปท่อนล่างของร่างกายข้อสะโพกก็ดูว่าเรางอสะโพกได้ไหมถีบไปข้างหลังนี้ได้ไหมไปด้านข้างได้ไหมแล้วก็หมุนอย่างนี้เขาเรียกว่าหมุนสะโพกซึ่งได้ปกติดีเพราะข้อสะโพกปกติเอาข้างนี้บ้างยกเข่าขึ้นมาไปข้างหลังไปด้านข้างหมุนได้ปกติข้อเข่านี่ก็คือการเตะเท้าไปปกติดีเอาข้างนี้ปกติดีข้อเท้าเหยียดกระดกหมุนอันนี้ก็เหมือนกันเหยียดกระดกหมุนสรุปว่าพิสัยของข้อทั้งหมดโอเคหมดยกเว้นข้อมือต้องแก้ไขการประเมินส่วนที่สามก็คือการประเมินความสามารถในการเคลื่อนไหวของร่างกายความสามารถในการเคลื่อนไหวนี้ท่ามาตรฐานที่ใช้ประเมินเขาเรียกว่าท่ายกมือขึ้นแล้วนั่งยอง hands up squat แบบนี้นะฮะจะต้องสามารถนั่งยองลงไปโดยการเคลื่อนไหวมันเรียบไม่คลุกคลักไม่ลำบากยากเย็นนั่งลงไปจนนั่งยองสุดๆนะฮะแล้วก็ขึ้นมาใหม่อันนี้การเคลื่อนไหวของผมก็จะถือว่าโอเคอยู่นะก่อนที่จะเริ่มออกกำลังกายการประเมินส่วนที่สี่เรียกว่าการประเมินการทรงตัวและกล้ามเนื้อลำตัวเรียกว่า balance and core คอของเราในกล้ามเนื้อลำตัววิธีประเมินท่ามาตรฐานที่เขาใช้เขาเรียกว่านกกระสายืนขาเดียวแล้วเขย่งเท้า จริงๆแล้วการประเมินตรงนี้ต้องถอดรองเท้าก่อนนะฮะต้องถอดรองเท้านี่เป็นท่ามาตรฐานที่ใช้กันทั่วโลกนะฮะในการประเมินความสามารถในการทรงตัวแล้วยืนขาเดียวเท้าสะเอวให้ได้ก่อนหลังจากนั้นเขย่งเท้าพ
พอเขย่งเท้าแล้วก็จับเวลาต้องได้อย่างน้อย30 วินะฮะผมได้ไม่ถึงนะเพราะว่าได้ประมาณ5 วิข้างนี้เอาลองมาข้างนี้บ้างข้างนี้ซึ่งเป็นข้างที่บาดเจ็บนะฮะนกกระสายืนขาเดียวเขย่งเท้านะอย่าลืมที่ท่าเขานะ stock standing one leg เขย่งจับเวลาโอ้โหข้างนี้ได้แค่2 วินาที นี่เรียกว่าเป็นการประเมิน balance and core กล้ามเนื้อกลางตัวและการทรงตัวส่วนที่5คือการประเมินความอึดของกล้ามเนื้อนะก็จะประเมินตั้งแต่ท่อนบนกล้ามเนื้อกลางตัวแล้วก็ท่อนล่างเราจะเริ่มประเมินท่อนบนนี่ผมประเมินไม่ได้นะฮะเพราะท่ามาตรฐานคือวิดพื้นผมวิดไม่ไหวเพราะข้อมือหักได้คะแนน0 เราจะประเมินท่อนกลางหรือกล้ามเนื้อลำตัวด้วยท่าซิทอัพนะฮะท่าซิทอัพที่ผมใช้ก็เป็นท่ามาตรฐานที่ใช้กันทั่วไปโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุคือนอนหงายชันเข่าขึ้นมากระแมวพุงกระเม็บก้นกระดกก้นกบให้กระดูกสันหลังลงไปชิดพื้นแล้วก็สงบใช้กำลังของหน้าท้องยกศีรษะขึ้นแบบนี้นะฮะผมจะทำได้ประมาณ100 ครั้งนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็น endurance ของผมนะฮะบางคนได้ทำได้ถึง200, 300, 400, 500ก็แล้วแต่นะฮะการประเมินความอึดของกล้ามเนื้อส่วนที่3ก็คือท่อนล่างซึ่งนิยมประเมินด้วยท่านั่งยองก็คือให้นั่งยองไปเรื่อยว่าจะนั่งได้กี่ครั้งแบบนี้นะฮะนั่งยองหรือสควอตนะฮะ2ผมจะนั่งได้ตอนนี้นะฮะแค่ประมาณ10 ครั้งนะฮะ10 ครั้งแล้วก็จะหมดแรงคนอื่นที่เขามีความอึดมากกว่าบางคนก็นั่งได้ถึง500 ครั้ง แต่ผมครั้งนี้ได้แค่10 ครั้งส่วนที่6ของการประเมินก่อนการออกกำลังกายก็คือการประเมินความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหรือสเตรนท์พูดง่ายๆว่าเป็นการประเมินน้ำหนักหรือแรงต้านว่ากล้ามเนื้อแต่ละมัดมันสู้ได้แค่ไหนของผมณขณะนี้ที่มีปัญหามากก็คือกล้ามเนื้อท่อนบนยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าผมจะประเมินกล้ามเนื้อลูกหนูหรือไบเซปของผมนี่นะฮะโดยการใช้ดัมเบลแค่1 กิโลนะฮะนี่แค่กิโลเดียวนะผมต้องยกด้วยความยากลำบากนะฮะยกด้วยความยากลำบากแล้วก็ใช้ท่าตอกค้อนเพื่อจะดูยกขึ้นหรือเปล่านี่ก็ยกขึ้นด้วยความยากลำบากถ้าเป็น2 กิโลนี่เป็นไปไม่ได้เลยนะอันนี้ก็เป็นการประเมินสมมุติว่าผมจะประเมินกล้ามเนื้อหัวไหล่นะฮะด้วยการ ใช้ดัมเบล1 กิโลนะซึ่งท่ามันจะต้องยกอย่างนี้นะนี่ผมยกไม่ขึ้นเลยนะผมได้แค่นี้แหละชักจะปวดล้าแล้วได้แค่นี้แหละนะก็สรุปว่ากล้ามเนื้อท่อนบนของผมอ่อนแอมากแค่น้ำหนัก1 กิโลแล้วก็สู้ไม่ไหวแล้วนะข้อมูลนี้ก็จะไปเป็นข้อมูลในการวางแผนออกกำลังกายนะโดยสรุปการประเมินก่อนการออกกำลังกายเราทำ6 เรื่อง1ก็คือการประเมินท่าร่างหรือ posture 2ก็คือการประเมินการเคลื่อนไหวของข้อ3ก็คือการประเมินขีดความสามารถในการเคลื่อนไหว4ก็คือการประเมินความสามารถในการทรงตัวและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อลำตัวที่เรียกว่า balance and core 5ก็คือการประเมินความอึดของกล้ามเนื้อท่อนบนอึดไหมกลางตัวอึดไหมท่อนล่างอึดไหม6ก็คือการประเมินความแข็งแรงหรือ strength ของกล้ามเนื้อแต่ละมัดว่ามีแรงอยู่แค่ไหนข้อมูลทั้งหมดนี้เราก็เอาไปวางแผนการออกกำลังกายเพื่อจะแก้ไขส่วนที่เป็นปัญหาการออกกำลังกายวันนี้จะบรรลุวัตถุประสงค์ซึ่งวัตถุประสงค์สุดท้ายของการออกกำลังกายก็คือทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถกลับไปมีกิจกรรมและใช้ชีวิตตามปกติได้การจะฝึกเริ่มต้นเดินโดยไม่ใช้กายอุปกรณ์วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเดินในน้ำที่เขาเรียกว่าทาราบำบัดไฮโดรเทอราปีนะน้ำนี่มันมีข้อดีหลายอย่างอันที่1มันมีแรงพยุง
บูเยนซี่เนี่ยมันพยุงตัวเราไว้เวลาเราลงน้ำหนักมันจะไม่กระแทกแรงร่างกายจะปรับตัวได้ดีอันที่สองมันมีแรงกดจากทุกทิศทุกทางเรียกว่า hydrostatic pressure ยิ่งอยู่ลึกในน้ำมันยิ่งมีแรงกดมากนะมันทำให้การทรงตัวมันง่ายแล้วเราก็รู้สึกสบายประการที่3ถ้าในสระธาราบำบัดบางแห่งมีเจ็ตจากุชิสำหรับนวดด้วยก็จะได้ประโยชน์อีกทางนึงคือมันช่วยนวดให้สบายตัวด้วยนะฮะการออกกำลังกายในช่วงแรกมันต้องพุ่งเป้าไปที่การทำให้คนไข้ซึ่งในที่นี้ก็คือตัวผมเองสามารถทำกิจจำเป็นประจำวัน5อย่างซึ่งวงการแพทย์ถือว่ากิจจำเป็นประจำวันหรือ ADL เนี่ยมี1ต้องเดินได้2จะต้องกินเองได้3จะต้องอาบน้ำทำความสะอาดตัวเองได้4จะต้องขับถ่ายเองได้5จะต้องแต่งตัวใส่เสื้อผ้าเองได้นะถ้าทำทั้ง5อย่างนี้ได้ก็ถือว่ากิจสำคัญประจำวันทำได้แล้วเป็นการยกระดับตัวเองมาเป็นผู้ป่วยที่ไม่ต้องพึ่งพาวันนี้เรามาดูเรื่องการเดินนะการฝึกเดินผมต้องอย่าขาดจากเครื่องช่วยเดินตัวนี้ซึ่งมันให้ความมั่นใจพอผมจะเลิกใช้แล้วมาเดินเราสั่งให้ขามันเดินมันไม่ไปนะมันจะไปเราก็จะล้มต้องรีบประคองกลายเป็นว่าเราเดินแบบเป็ดแบบชาลีแชปลิน ผมก็เลยแก้โดยวิธีใช้เสียงช่วยนะใช้เสียงดนตรีเพื่อจะบังคับให้กล้ามเนื้อทั้งตัวเนี่ยมันออกแรงพร้อมกันนะขั้นแรกผมใช้เพลงมาร์ชก่อนเริ่มต้นก็ซอยเท้าก่อนอาศัยเสียงดนตรีบังคับให้มือเท้าขยับหมดเสร็จแล้วก็ออกเดินอย่างนี้จะเดินได้ง่ายกว่าพอเดินแบบมาร์ชชิ่งได้แล้วคราวนี้ก็มาฝึกเดินให้มันช้าลงซึ่งยากกว่าเดินเร็วนะฮะโดยอาศัยจังหวะเต้นรำช้าพอเดินกับจังหวะช้าได้แล้วคราวนี้ก็มาฝึกให้กล้ามเนื้อทำงานยึกยักยึกยักโดยการใช้เพลงเต้นรำที่เร็วขึ้นนะฮะพอการขยับมันชักคล่องแล้วคราวนี้ก็มาหัดเดินแบบไม่มีเสียงดนตรีมีประเด็นสำคัญอยู่ว่าเราจะต้องขวิดเท้าของเราเวลาเราก้าวไปแล้วเนี่ยเวลาจะส่งเท้าเราต้องขวิดนิ้วเท้าของเราไล่เพื่อจะให้หน้าขามันยกขึ้นไม่งั้นท่าเดินก็ยังจะเหมือนชาลีแชปลินอยู่เหมือนเดิมนะฮะผมจะเดินให้ดูนะฮะพอคือต้องขวิดเท้าไปนิดหน่อยนะฮะท่าเดินมันก็จะเหมือนคนเขาขึ้นมาหน่อยนะเมื่อข้อมูลมีว่ากล้ามเนื้ออ่อนแอก็ต้องฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่เวลเนสที่เขามีเครื่องอยู่ผมก็ถือโอกาสใช้เครื่องซะเลยก็เป็นการเล่นกล้ามฉบับคนแก่ ยักแย่ยักยันเป็นธรรมดาอันนี้ผมกำลังฝึกกล้ามเนื้อหลังมาที่เรียกว่าลาติซิมัสนะปีกล่างนะการฝึกกล้ามเนื้อนี่เราทำเป็นเซตหนึ่งสัก10 ครั้งคูณ3 เซตแต่ละเซตก็มีการพักนิดหน่อยคราวนี้ผมจะแสดงการฝึกกล้ามเนื้อหน้าอกนะฮะการฝึกกล้ามเนื้อนี่ไม่มีใจร้อนนะต้องช้าๆหายใจออกทางปากหายใจเข้าทางจมูกทีนี้เป็นก็เหมือนกันนะ10 ครั้ง3 เซตคราวนี้เป็นกล้ามเนื้อหน้าอกส่วนถัดลงมานะฮะอันนี้
ถ้าเราจะให้ได้กล้ามเนื้อที่แตกต่างออกไปก็เปลี่ยนที่จับนะฮะก็ได้ผลงานอกกับแขนเหมือนกันนะเหมือนเดิม10 ครั้งคูณ 3ภาคเพียรทำไปทุกวันแต่ว่าเป็นหนักสลับเบานะฮะวันหนึ่งใส่น้ำหนักเยอะอีกวันหนึ่งก็ใส่น้ำหนักน้อยคราวนี้เป็นการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังขาหรือควอดไตรเซปส์ก็โดยการถีบก็ถีบไปเซตละประมาณ10 ครั้งกะว่า3 เซตก็หมดแรงพอดีเรานี่เป็นการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนและก็กล้ามเนื้อหน้าอกในการยกดัมเบลนะเหมือนเดิมนะน้ำหนักให้มากที่สุดเซตละ10สัก3 เซตนะฮะคราวนี้ก็จะเป็นการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังขาในการเตะลูกเหล็กนี่นะฮะ2 ก้อนก้อนละ10 กิโลก็เป็น20 กิโลหลักการเหมือนเดิมเคลื่อนไหวช้าๆหายใจออกเวลาออกแรงมากหายใจเข้าทางจมูกหายใจออกทางปากประมาณ10 ครั้งต่อ1 เซต3 เซตคราวนี้จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อหลังส่วนที่เรียกว่า trap นะ trapezius คือเราพยายามจะดึงให้หลังเนี่ยมันวิ่งเข้าไปหากัน10 ครั้งคูณ3 เซตอันนี้เป็นการฝึกกล้ามเนื้อหน้าอกนะฮะช่วงชักมันจะยาวกว่าการฝึกที่เราทำเมื่อกี้หลักการเดิมเคลื่อนไหวช้าๆเซตละ10 3 เซตส่วนสุดท้ายของการฟื้นฟูก็คืออาชีวบำบัดความหมายก็คือว่าเราเคยมีงานอดิเรกอะไรงานอาชีพอะไรต้องใช้กล้ามเนื้อลักษณะไหนก่อนที่เราจะกลับไปทำเราก็ต้องฝึกทำซะตอนที่เราฟื้นฟูร่างกายว่ามันทำได้หรือเปล่าอย่างผมเป็นคนทำไร่ทำสวนก็ต้องฝึกทำพวกนี้แหละเรียกว่าอาชีวบำบัดครับอาชีวบำบัดส่วนที่ขาดไม่ได้ของการฟื้นฟูหลังป่วยหนักเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนกลับไปทำงานนับตั้งแต่วันผ่าตัดมาจนถึงวันนี้ผมมาอยู่ที่ Wellness We Care นี้ได้2 เดือนแล้วนะครับสามารถฟื้นฟูตัวเองจากเพียงแค่กระดิกนิ้วมือนิ้วเท้าได้มาจนเป็นช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างและพร้อมที่จะกลับไปทำงานอดิเรกงานอาชีพของตัวเองได้แล้วนะฮะวันนี้ก็เรียกว่าฟื้นฟูตัวเองได้เร็วกว่าที่หมอเขาประมาณไว้6 เดือนนี่2 เดือนก็ได้แล้วนะฮะทั้งหมดนี้เป็นผลจากการทำหลายๆอย่างรวมกันผมจะสรุปให้ท่านฟังอีกทีนะฮะอันที่1ก็คือการเลือกสถานที่ฟื้นฟูที่ดี
อันที่สองก็คือการขยันออกกำลังกายทุกวันอันที่สามก็คือการกินอาหารที่มีพืชเป็นหลักที่หลากหลายใกล้เคียงธรรมชาติอันที่สี่ก็คือการฟื้นฟูจิตใจก็คืออย่าไปโฟกัสที่สถานการณ์ของชีวิตแต่มาโฟกัสที่การใช้ชีวิตในแต่ละลมหายใจแต่ละขณะอันที่ห้าก็คือการยอมรับเอาการแพทย์ทางเลือกมาร่วมฟื้นฟูด้วยไม่ว่าจะเป็นการแพทย์แผนไทยการแพทย์อายุรเวดะแบบอินเดียโบราณอันที่หกก็คือพอแข็งแรงถึงระดับหนึ่งแล้วก็ทำอาชีวบำบัดคือฝึกทำอะไรที่ทำให้เราได้ใช้กล้ามเนื้อคล้ายๆกับงานอดิเรกและงานอาชีพของเราตอนนี้ผมก็มาถึงจุดที่จะต้องกลับบ้านแล้วก็ไม่ได้เห็นบ้านตัวเองมา2 เดือนแล้วต้องขอลาท่านในคลิปนี้เพียงเท่านี้ไปก่อนดีใจที่จะได้กลับบ้าน